เข้าไปใกล้มาใกล้แล้วมึงเชี่ยมมันชูไม่ได้ว่ะเอาแล้วไงประเทศไทยก็มีงานนี่มึงไอ้นี้มึงจะมึงเอาออกไปก่อนที่เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยคานถนนมันคานถนนแต่มันจะมาทางเราปุ๊วะมันจะไม่ข้ามเอาแล้วครับพายุฮอลิเดย์ครับไปบังต้นไอ้บังไอ้เหี้ยอะไรมันอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยหน้าเราเนี่ยแต่ผมขอล่อสักโบกันนะครับนี่ไงสูงมาหายอยู่ใกล้ๆเลยหายไปแล้วเฮ้ยไม่มีว่ะดีแล้วมันหายเฮ้ยหมดแล้วกำลังจะลงไปลงแล้วเดี๋ยวไอ้เจ้าพวกนั้นไม่รู้เหี้ยอะไรเดี๋ยวมึงเฮ้ยลงถนนแล้วเฮ้ยจอดเฮ้ยปล่อยไปก่อนจอดนี่เผื่อขับรถตรงนี้ขึ้นแล้วหายแล้วเฮ้ยไปแล้วเว้ยมากลางถนนแล้วรถแม่งไปแล้วมันยังไงเนี่ยพอจะหายคิดถึงลูกคิดถึงเมียไปแล้วให้มันกลัวกูนี่ว่าลงอีกแล้วมึงอยากลงอีกแล้วชิบหายให้กูถอยยาวเลยนะกูจะบอกให้มันไม่ม้วนกลับขึ้นไปหมดแล้วแม่เราดูนู่นแม่งพายุเข้าอ่ะถ่ายทางนู้นพี่มาแล้วลงเยอะชิบหายอันนู้นมาเต็มว่ะดำปึ๊ดมาเลยมึงพอแล้ววะเฮ้ยจบแค่นี้ก่อนหยุดนี่ครับสภาพความเสียหายดูสังกะสีอะสังกะสีฟาดเสาไฟอยู่นี่บ้านใครไม่รู้ว่ะบ้านใครไม่รู้มานู่นเขียวนู่นเดี๋ยวซูมให้ดูชัดเจนหลังคายับเยินครับโอ้ยบ้านสร้างใหม่ด้วยบ้านสร้างใหม่ด้วยครับซันเดอร์โดลงโอ้โหยับเยินครับยับเยินเป็นเมฆมันที่มันลงมาแหละมันกระทบข้างล่างแล้วมันก็ตีมันอยู่ตรงไหนนะวังแร่แม่ถึงล็อกเมฆก็มาหนาแตกอันนู้นนั่นน้อยปิวด้วยนะไม่ได้ปิดนะเกิดเอาใส่กระป๋อง